สวัสดีครับเมาตอนพิเศษนะครับต้อนรับ12นะครับแน่นอนว่าเกมมิ่งเกียร์เนี่ยลดราคาเพียบเลยครับส่งท้ายปี2025นี้ก็วันนี้ครับมาอัปเดตเกมมิ่งเกียร์ใหม่ๆกันพร้อมกับพรีวิวเกมมิ่งเกียร์บางส่วนนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับเริ่มที่แฟนเทคครับคือแฟนเทคตอนนี้นะครับเขาได้คอลแลบกับ One Piece นะครับอนิเมะชื่อดังซึ่งจะมีเซตเกมมิ่งเกียร์ใหญ่เลยนะครับทั้งพวกจอยสติ๊กลำโพงคีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์เมาส์นะครับแล้วก็ลวดลายเนี่ยจะเป็นลูฟี่นะครับแล้วก็มีลูฟี่เกียร์5โซโลแล้วก็นามินะครับซึ่งแต่ละลวดลายเนี่ยก็จะมีโทนสีของเขาเนอะอย่างลูฟี่เนี่ยก็จะออกแนวสีแดงๆหน่อยโซโลก็ออกแนวสีดำๆหน่อยจริงๆแล้วแฟนเทคเพิ่งส่งมาให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะมีพรีวิวทุกๆชิ้นเลยแล้วกันก็จะมีจอย2ตัวนะครับแตกต่างกันแล้วก็จะเป็นลวดลายโซโลเนอะออกแนวดำๆหน่อยหูฟัง True Wireless ครับตัวนี้เป็นลำโพงจิ๋วครับเมาส์1ตัวครับเดี๋ยวเราจะรีวิวเมาส์กันคีย์แคปครับตัวนี้เป็นคีย์ไทยด้วยคีย์บอร์ด MagFit ครับตัวนี้เป็น10 คีย์เลสครับแล้วก็แผ่นรองเมาส์ผืนใหญ่อีก1แผ่นครับก็เดี๋ยวทุกชิ้นนะครับผมจะพรีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกันคิดว่ารีวิวทั้งหมดคงจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคร่าวๆว่าแต่ละตัวมีลายแบบไหนสวยแบบไหนนะครับแล้วก็เมาส์เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าเจ๋งแค่ไหนครับก็สำหรับแฟน One Piece นะครับไปสอยได้ครับในลิงก์ด้านล่างนะครับส่วนรีวิวรอแป๊บนึงแล้วกันนะฮะข่าวที่2จาก ROG ครับเมาส์ Harp 2S นะครับเป็น Harp S รุ่นใหม่แหละพูดง่ายๆนะครับมีสีใหม่ครับคือสีแดงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเมาส์ Harp S เนี่ยเวอร์ชัน2เนี่ยเข้าไทยแล้วนะครับแต่ก็จำนวนน้อยมากๆนะครับผมก็รอเหมือนกันว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดให้วางขายแบบเป็นทางการนะครับเพราะว่าตอนนี้ของค่อนข้างหายากเหมือนกันจริงๆผมชอบทรง Harp S มากๆนะเขาจะเป็นเมาส์ที่ออกแนวแบนๆคล้ายๆ Viper หน่อยแต่ ROG ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วครับสินค้าค่อนข้างโอเคมากๆนะครับแล้วก็สีแดงโคตรสวยเลยต่อไปครับเมาส์เวอร์ชันใหม่ของแบรนด์ Attack Shark ครับ Attack Shark V8 นะครับรูปทรงดูก็จะรู้เลยนะครับว่ามีการโคลนRazer Dead Adder V4 นะครับแล้วก็ตัวรับครับตัวนี้เป็นตัวรับเวอร์ชันใหม่ครับสังเกตว่าจะเป็นครีบฉลามนะครับก็ให้สมกับคำว่า Attack Shark คิดว่าอันนี้ดูดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นเมาส์รุ่นใหม่ของ Attack Shark แล้วเพราะว่าใช้เป็น Nordic Series 54นะครับก็คือเป็นคล้ายๆกับพวกของ ATK และก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเรื่องของสเปคเนี่ยดูดีขึ้นนะครับดูไม่กระจอกแล้วน่าสนใจครับข่าวต่อไปจาก Pulsar ครับ Pulsar เขาได้ลงภาพนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่ากำลังจะสำเร็จแล้วนะครับสำหรับเมาส์รูปทรงใหม่ที่ทาง Pulsar เขาได้ร่วมมือกับ Waxy นะครับคือ2แบรนด์เนี่ยเขาร่วมมือกันผมเคยเล่าไปแล้วใช่ไหมครับเขากำลังคิดค้นรูปทรงใหม่นะครับเขาใช้คำว่ารูปทรงใหม่นะครับก็เขาบอกว่าเมาส์ตัวนี้จะถูกออกแบบมาเพื่อการจับแบบคอกริปแล้วก็ปาล์มกริปนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณอุ้งมือจะมีความต่ำนะครับจะมีความเตี้ยผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่เมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งแล้วเพราะว่าตัวเนี้ยส่วนบริเวณอุ้งมือมันจะมีความเตี้ยมันก็ท้ายก็จะไม่โด่งถูกไหมก็รอเหมือนกันว่ารูปทรงใหม่จะเป็นรูปทรงแบบไหนนะครับข่าวต่อไปครับเมาส์ใหม่จาก Damoshark ครับ Damoshark M9 นะครับซึ่งเขาบอกว่าเมาส์ตัวนี้จะเป็นเมาส์ไซส์ใหญ่นะครับใหญ่แค่ไหนครับเขาบอกว่าอาจจะยาวประมาณ 136.5 นะครับคือ Razer Viper ยาวประมาณ 127 มิลนะครับตัวนี้นะครับใหญ่กว่า Viper ประมาณ 9 มิลถือว่าโคตรใหญ่เลยนะก็ใครที่กำลังตามหาเมาส์ใหญ่ๆอยู่ผมแนะนำให้รอตัวนี้ครับเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมรู้จักมาแล้วล่ะDamoshark M9 นะครับรอแล้วกันข่าวต่อไปครับ ADK ครับเขาได้ประกาศเมาส์ U2 V2 นะครับก็คือเมาส์ U2 เวอร์ชันใหม่นะครับแน่นอนนะครับตอนนี้แบรนด์ ADK เนี่ยเขากำลังสร้างเวอร์ชัน V2 มาเพียบเลยทั้ง X1 V2 F1 V2 แล้วก็ตอนนี้ครับ U2 V2 นะครับก็คือจะเป็นเมาส์รูปทรงเดิมแหละจะเป็นเมาส์แบบของเดิมเลยแต่ข้างในจะมีสเปคที่โหดขึ้นแรงขึ้นนะครับชิปเซตเป็นชิปเซตตัวใหม่อะไรประมาณเนี้ยอย่างที่ผมเคยรีวิว X1 F1 ไปประมาณนั้นเลยคือรูปทรงเดิมแค่เปลี่ยนสเปคข้างในให้มันโหดขึ้นนะครับแล้วก็เมาส์ U2 นะครับเขาก็จะเป็นเมาส์ที่โคลน Zowie U2 นะครับก็เขาจะเป็นเมาส์ที่ตรงกลางแคบด้านท้ายบานออกนะครับแล้วก็จะเป็นเมาส์ทรงสมมาตรหน่อยดีเหมือนกันเมาส์ U2 เป็นเมาส์ที่ผมชอบเหมือนกันนะครับแล้วก็ ADK หลังๆงานประกอบโคตรดีเลยนะครับคือเมาส์ U2 สำหรับผมมันจะเป็นเมาส์ที่รูปทรงค่อนข้างแปลกนะครับตรงกลางจะแคบก็สำหรับคนที่ชอบจับแบบคอกริปเนี่ยชอบจิกตัวเมาส์เนี่ย U2 จะโอเคมากๆแล้วก็สำหรับคนที่เบื่อเมาส์รูปทรงเดิมๆนะครับเบื่อทรง G-Pro เบื่อทรง Viper นะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆลองรูปทรงใหม่ๆเหมือนกัน U2 ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าลองนะครับแล้วก็ U2 V2 รู้สึกจะเปิดให้ซื้อในแอปส้มแล้วนะครับก็ลิงก์ข้างล่างนะ U2 อย่างเดียวน่าจะไม่พอครับเพราะว่าATK Z1 V2 ก็กำลังจะมาเหมือนกันนะครับสำหรับเมาส์ Z1 ครับเป็นเมาส์ทรงมือขวานะครับจะมีความคล้ายๆกับแรมซูทอนมีความคล้ายๆแรมซูทอนเหมือนกันเป็นทรงมือขวาที่มีความกว้างพอสมควรนะครับแล้วก็เจ้า Z1 เนี่ยออกมานานแล้วนะครับการที่เวอร์ชัน V2 มาก็น่าสนใจพอสมควรเลยแน่นอนสำหรับคนที่ชอบเมาส์ทรงมือขวานะครับก็รอแล้วกันตอนนี้ยังสั่งซื้อไม่ได้นะครับเขาแค่เหมือนเป็นทีเซอร์คร่าวๆครับถ้าเกิดวางขายเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเอามาเล่านะ
แล้วก็เมาส์ใหม่จากแบรนด์ Everon ครับ Everon Z7 นะครับก็ถ้าดูจากภาพนะครับมันคือเมาส์โครน Viper Mini นะครับเพื่อนๆลองดูเปรียบเทียบมีความคล้ายไหมไม่เรียกว่าคล้ายดีกว่าเรียกว่าเหมือนเลยดีกว่านะครับแต่พื้นผิวคิดว่าน่าจะเป็นคาร์บอนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นคาร์บอนนะครับสำหรับลวดลายประมาณนี้แล้วก็สเปคเป็นสเปครุ่นล่าสุดนะครับ Nordic Series 54นะครับ PicArt 3950รองรับคลื่นเรทสูงสุดที่ 8K ส่วนสีนะครับก็มีทั้งดำแดงแล้วก็ม่วงนะครับแล้วก็ตัวกล่องเพื่อนๆเห็นตัวกล่องไหมมันจะเป็นกล่องที่เหมือนกับViper Mini Signature Edition ของ Razer คิดว่ากล่องน่าจะสไตล์เดียวกันเลยนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับสำหรับ Z7 แล้วก็มาจาก ATK ครับตัวนี้เคยเล่าไปแล้วนะครับ ATK A9 Air นะครับก็จะเป็นเจ้า A9 ในเวอร์ชันที่เบากว่าเดิมนะครับคือตอนที่ผมรีวิว A9 ไปตอนนั้นเขาใช้แบต800มิลลิแอมป์นะครับอย่างที่เราเคยคุยกันนะว่ามันจะทำให้ตัวเมาส์มันหนักนะครับก็นั่นแหละวิธีที่ทำให้เมาส์เบาขึ้นก็คือลดปริมาณแบตนะครับตัวนี้ปริมาณแบตจะลดลงนะครับทำให้น้ำหนักจะเบากว่าเดิมประมาณ5กรัมนะครับเหลืออยู่ที่ประมาณ47กรัมนะครับสำหรับสายเมาส์เบาก็รอละกันผมคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะสั่งซื้อได้แล้วในแอปส้มเนี่ยแหละข่าวต่อไปจาก Razer ครับคือ Razer เนี่ยเขาได้เปิดตัว Razer Boom Slang นะครับฉลองครบรอบ20ปีนะครับซึ่ง Razer Boom Slang เนี่ยคือเมาส์ตัวแรกของแบรนด์ Razer นะครับเพื่อนๆลองดูภาพนะครับตัวเนี้ยเขาจะเป็นเมาส์ที่ยังใช้ลูกกลิ้งอยู่เลยหลายๆคนอาจจะเกิดไม่ทันนะครับน้องๆ Gen Z อาจจะเกิดไม่ทันเมื่อก่อนเมาส์ของเราเนี่ยไม่ได้ใช้พวกสัญญาณเลเซอร์นะครับเขาใช้เป็นลูกกลิ้งนะครับก็นี่แหละบูมสแลงนะครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยมีความแปลกมากๆนะครับคืออาจจะล้ำในสมัยนั้นนะครับแต่พอมาจับในสมัยนี้คิดว่าอาจจะจับไม่ถนัดแน่นอนนะครับซึ่งเมาส์ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อสำหรับสายสะสมเท่านั้นนะครับเมาส์ตัวนี้เป็นตัวลิมิเต็ดนะครับจะผลิตแค่ 1,337 ตัวนะครับแล้วก็ส่วนของบริเวณสวิตช์คลิกนะครับเขาจะทำมาจากเป็นหนังเทียมนะครับเป็นหนัง PU นะแล้วก็ส่วนท้ายก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะครับแล้วก็จะแทรกด้วยไฟโครมาของ Razer ครับรูปทรงก็มีความเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าใช้เทคโนโลยีในปี 2025 นี้นะครับก็ผมคิดว่า1,000 กว่าตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะหายากแน่นอนนะครับน่าจะไม่ได้มีวางขายง่ายๆในไทยคิดว่าอาจจะต้องไปแย่งชิงในเว็บไซต์ของ Razer เนาะก่อนปิดคลิปนะครับอยากจะพรีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับเมาส์ของ ATK นะครับคิดว่า12 นี้น่าจะลดเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีผมก็มาพรีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกันอันนี้ครับเป็นเมาส์ทั้งหมดของแบรนด์ ATK ครับที่อยู่ในบ้านผมนะครับเทียบเลยนะครับซึ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็นกล่องส้มแล้วนะครับรุ่นใหม่ๆจะเป็นกล่องส้มแล้วรุ่นเก่าๆก็จะเป็นกล่องที่แบบเป็นไซส์เล็กๆนะครับอันนี้เป็น Z1 รุ่นเก่านะครับก็ X1V2 นะครับแล้วก็ F1V2 นะครับเป็นเมาส์โครน Viper แล้วก็ Viper Mini นะครับก็อันนี้รีวิวเต็มไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ ATK U2 กับ Z1 นะครับกำลังจะออกเวอร์ชัน2ผมคิดว่ารอเวอร์ชัน2เลยดีกว่านะครับเพราะว่าจะมีสเปคที่อัปเกรดดีกว่าเดิมครับแล้วก็ตัวนี้ครับเพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ATK Y9 Ultimate นะครับซึ่งเมาส์ Y9 นะครับจะเป็นเมาส์ที่โคลน G Pro Deck นะครับเป็น G Pro ทรงมือขวาแหละพูดง่ายๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วรูปทรงนี้ครับผมเคยใช้มาแล้วนะครับจากเมาส์ตัวนี้ครับ M-Shot A7 Ultra RE นะครับตัวเนี้ยเป็นเมาส์จาก M-Shot นะครับแล้วก็โคลน G Pro Deck นะครับเพื่อนๆอาจจะมีคำถามนะครับว่า2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงครับเอาเรื่องของรูปทรงก่อนรูปทรงเหมือนกันเดะคิดว่าน่าจะ 100% เลยนะครับน่าจะเป็นโมเดลเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าด้านล่างจะมีความแตกต่างนะครับคือของ M-Shot ตรงนี้ยังมีที่เก็บ receiver อยู่นะครับแล้วก็จะเป็นฟีดเมาส์แบบเล็กเนาะแล้วก็ของ Y9 นะครับ ATK Y9 จะเอาที่เก็บ receiver ตรงนี้ออกแล้วก็จะเป็นฟีดผืนใหญ่นะครับนอกนั้นสเปคคล้ายๆกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่า ATK ผมคิดว่างานดีกว่านิดๆ ATK งานดีกว่านิดๆนะครับแล้วก็ ATK รู้สึกจะหนักกว่าประมาณ4กรัมตรงนี้จะเบากว่านิดนึง4กรัมรู้สึกว่าไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยผมใช้มาประมาณ100 กว่าชั่วโมงแล้วแน่นอนมันเหมาะกับคนมือใหญ่มากๆเพราะว่ามันจะเป็นเมาส์ทรงใหญ่นะครับมันเหมือน G Pro ทรงมือขวาพูดง่ายๆเหมือน G Pro ทรงมือขวาเลยนะครับตอนแรกผมมีคำถามว่าเจ้า G Pro ทรงมือขวาตัวนี้มันมีความแตกต่างกับ Z1 ที่เป็นเมาส์ทรงมือขวายังไงนะครับถ้ามองด้านข้างนะครับมันจะมีความคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมองด้านล่างนะครับเจ้า Y9 ดูจะมีความเต็มไม้เต็มมือมากกว่าคือตัวเนี้ยมันจะมีความเป็นมือขวาจ๋าๆนะครับส่วนแหลมๆตรงเนี้ยมันจะมีความซัพพอร์ตกับอุ้งมือเราดีมากๆนะครับส่วนตัวนี้มันก็จะแทงอุ้งมือไม่เท่าตัวเมื่อกี้นะครับแต่ก็จะได้ส่วนบริเวณด้านหลังตรงเนี้ยมันจะมีความสัมผัสอุ้งมือเรามากกว่านะครับ2ตัวนี้ครับฟีลลิ่งการจับผมรู้สึกว่าแตกต่างกันพอสมควรเลยคือตัวเนี้ยมันจะเป็นมือขวาจ๋าๆเลยแล้วก็จะมีความเต็มไม้เต็มมือไม่เท่า Y9 รู้สึกจะแน่นมือมากกว่าถ้าเกิดจับแบบปาล์มผมรู้สึกว่า Y9 จะเหมาะมากกว่าส่วนคนที่จับพวกคอกริปรู้สึกว่า Z1 น่าจะเหมาะมากกว่าแต่
แต่ Y9 ตัวเนี้ยผมแนะนำให้ลองนะครับสำหรับคนที่เคยใช้ G Pro มาก่อนนะครับรู้สึกว่า G Pro เข้ามือนะครับแล้วอยากจะหาความแปลกใหม่อยากจะหารูปทรงใหม่ๆผมรู้สึกว่า Y9 น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้เมน G Pro เป็นหลักนะครับอยากจะให้ลอง Y9 นะครับเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะได้ความรู้สึกที่แตกต่างกว่าเดิมนิดหน่อยแต่โดยรวมมันให้ฟีลลิ่งความเป็น G Pro แหละเพียงแต่ว่ามันจะมีความเอียงของข้อมือเล็กๆมันจะทำให้เราจับได้สบายมากขึ้นนิดๆนะครับอันนี้อยากให้ลองนะครับถือว่าเป็นรูปทรงที่น่าลองนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับตอนนี้วางขายแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะดูรีวิวเต็มรอหน่อยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเมาส์12นะครับผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเกมมิ่งเกียร์ต่างๆนะครับใต้คลิปนี้ก็12นี้ผมคิดว่าน่าจะมีเกมมิ่งเกียร์ลดราคาเยอะพอสมควรแหละก็ไปช้อปปิ้งส่งท้ายปีกันแล้วกันนะครับ